สุดท้ายนะครับเชี่ยเดี๋ยวนะ ต้องคุยกันนี้กันเรามีสเปซกันนะเราถอดหน้ากากเพื่อที่ว่าจะได้ผู้ชมจะได้รับก็เรียกอรรถรสที่ดีคือจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์เนี้ยที่เราวางแผนกันไว้น้องมันบอกว่าเฮ้ยพี่เจตไปเถอะแบบเสียเต็มที่ก็แค่10,000-20,000ณวันนี้ณวันนี้นะยังไม่ได้รวมไปอะไรนะซื้อรถมา365,000ที่พักจองไว้ 3,000 ตีว่า 3,000 ท้วนก็เป็น 368,000 ซ่อมบำรุงน้องมันก็บอกว่าทำนิดเดียวสุดท้ายนะครับ 42,710 บาท ไอ้เฮียตีว่า 42,000แล้วกันบวกที่พัก 3,000 ก็เป็น 45,000 บวก 365 401,000แล้วนี่คือยังไม่รวมค่าน้ำมันค่าอะไรต่างๆที่เราจะมีตอนทริปยังไม่รวมมีหมวกกันน็อกอีกหมวกกันน็อก 2,000 401,000 2,000นะเป็นไงแค่ทิปเล่นๆของน้องกูหมดตังค์ไปเกือบครึ่งล้านดึงไปจนได้นี่ตีว่าไปทริปนี้ก็ต้องมี10,000ก้อนหนึ่งเราเสียค่าที่พักไปแล้วก็มีค่าน้ำมันแล้วก็ค่ากินนู่นนี่นั่นกระจุกกระจิกก็คง10,000ก็คงจบทริปนี้ที่จะไปบุรีรัมย์ช้าง International Circuit หรือ Classic Revival น่าจะจบที่ประมาณ 4,200-4,300ใช่แล้วเราต้องพูดอย่างนี้ด้วยนะว่าที่เรารวมราคารถไปเพราะว่าพี่เนี่ยซื้อคันนี้มาเพื่อไปลงโดยเฉพาะใช่กูซื้อคันนี้เพื่อไปลงโดยเฉพาะเลย คือตอนแรกกูไม่ได้เดือดร้อนที่จะต้องไปแต่กูไม่มีรถแล้วจะให้กูไปยังไงใช่กูก็ซื้อรถเพื่อไปเลยน้องแม่งดีจริงๆแต่เรื่องตลกไปอยู่ว่าคือต้องบอกงี้เราไปดูรถคันนี้แล้วมันยังมีความก้ำกึ่งอยู่คือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาก็อยากจะเอารถไปทำให้เราก็ด้วยความที่ว่าก็มีความงกอยู่ในตัวก็ดีเนาะประหยัดไป 4-5,000อะไรอย่างเงี้ย สะอึกเลยสุดท้ายแบบแม่งกินเวลาไป3 อาทิตย์เหลือเวลาล่วงหน้าก่อนจะแข่งจริงประมาณ2 อาทิตย์ครั้งแรกคือช่างบอกว่าช่างกลัวไม่ทันก็แบบกะว่าจะเช็คแค่หัวเทียนเช็คกระจุกกระจิกไปมาช่างก็แบบเห็นว่าทันก็เลยเปิดฝาสูบเปิดอะไรให้คือถ้าเป็นรถพวกรถญี่ปุ่นรถอะไรอย่างนี้มันก็เหมือนโอเวอร์ฮอลเนาะแต่จริงๆอันนี้คือมันยังไม่สุดจริงๆการจะให้สุดของเครื่องรถโฟล์คเนี่ยก็คือต้องผ่าเครื่องเปิดดูพวกชาร์ปดูข้อเหวี่ยงดูอะไรข้างในว่าสภาพเป็นยังไงตอนนั้นน่ะเราก็แอบเสียดายเราเห็นแล้วแหละว่าเขาเปิดมาหมดแล้วแต่ยังไม่ได้ผ่าไส้ในด้วยความที่เราเองก็กลัวไม่ทันวันนั้นมันรู้สึกจะเป็นวันเสาร์เราไปดูวันศุกร์แต่วันเสาร์เนี่ยเราก็คิดทั้งวันเราก็แอบเสียดายจนเช้าวันที่ตัดสินใจโทรไปหาช่างบอกว่าผ่าให้ทันไหมช่างก็บอกไม่ทันก็เลยแบบแอบเฟลเล็กๆก็เลยแบบโทรไปหาเจ้าของเก่าอีกทีนึงว่าเครื่องก่อนอันนี้เคยทำอะไรมาไหมเราบอกว่าถ้าโอเวอร์ฮอลเครื่องนี้ผ่าเครื่องนี้ทันก็ทำช่างก็ตกใจนิดนึงช่างก็กลัวว่าถ้าสมมุติว่าผ่าแล้วเนี่ยกลัวว่าเราจะรันอินไม่ทันเราก็เลยบอกไปเลยว่าคือเราเดินทางวันที่3ให้เลทสุดเลยวันที่1คืนเดียวเดี๋ยวรันอินให้ครบ1,000 โลแล้ววันที่2ไปถ่ายของเหลววันที่3เดินทางจบก็คือกลายเป็นว่าเขาก็เลยยอมทำให้สุดท้ายก็ทันแล้วได้ก่อนก็ต้องชมก็คือช่างก็แบบทำให้เราเต็มที่ทั้งมันคือจริงๆมันมีนอกเหนือจากเครื่องอีกมีระบบอื่นๆที่แบบมันพ่วงมาเขาก็ทำให้เราก็ทันขับแล้วรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าของเดิมตั้งแต่ได้มาเนี่ยขับไม่ดีเลยขับเฮี้ยมากคือเป็นรถที่ขับแบบขับแล้วเหนื่อยอย่าว่าแข่งเลยแค่ขับเดินทางก็เหนื่อยแล้วแต่นี่คืออยู่ในช่วงรันอินอยู่ก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรก็แบบไม่เกิน100เหยียบถอนก็รู้สึกว่าลื่นขึ้นก็โอเคกำลังมาก็ดีก็เอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องตลกนี่ว่าเราจะไปรู้อีกทีว่ามันขับได้มากน้อยแค่ไหนก็อาจจะเป็นวันที่ออกทริปคือว่าง่ายๆจะได้รู้รถคันนี้เต็มที่สมรรถนะมันเต็มที่ตอนลงสนาม เครื่องก็โอเวอร์ฮอลนะครับก็อย่างที่บอกก็อันนี้ยกลงมาเลยก็เปลี่ยนไส้ในทำอะไรใหม่หมดเลยโอ้โหนี่มีขาสปริงที่เราไปหากันมาไม่เอาไปแตะมันดีกว่าเดี๋ยวมีปัญหาเดิมเนี่ยมันจะไม่มีขาตัวนี้มาขาตัวเนี้ยเนี่ยขาตัวนี้มาแต่เราก็หาใส่มาอันนี้ทำให้เป็นสแตนดาร์ดที่สุดอันนี้ก็เปลี่ยนตัวสายวัดใหม่อย่างที่เคยอธิบายไปคลิปก่อนก็คือสายวัดมันความยาวมันไม่ถึงเปลี่ยนท่อใหม่น่าจะเห็นนี่เป็นท่อของรถอีกคันนึงของผมที่อยู่ที่อู่นั้นก็เอามาใช้ก่อนเดี๋ยวต้องไปซื้อทดแทนคืนเกียร์เปลี่ยนใหม่831 40,000 กว่าเนี่ยไม่รวมเกียร์นะเกียร์ซื้อแยกไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้
เกียร์ถ้าลูกนี้ก็ประมาณ 36,000 แล้วก็โชคอัพหน้าสรุปเราเปลี่ยนโชคอัพแค่คู่หน้านะคู่หลังยังใช้ได้อยู่ แล้วก็มีแบบให้ช่างแก้ไขเรื่องแบบพอดีผมทำกระจกตกรางก็เขาก็แก้ไขให้เปลี่ยนด้ามเกียร์อันนี้เป็นด้ามเกียร์สแคทแต่ด้ามเกียร์นั้นสวยนะแต่ด้ามเกียร์นี้มันขับดีกว่าแล้วเซ็ตดีๆมันแน่นกว่าแล้วก็สายไมค์ขึ้นแล้วก็ประมาณนี้คร่าวๆล้อนี้ไปดึงมาจากล้อของ Super Star หรือว่า Super Beetle เป็นรถของเราเองอีกคันหนึ่งเป็นไงนี่ก่อนมาล้างรถด้วยนะไม่ได้ใช้น้ำล้างใช้โซเน็กฉีดกระป๋องที่เจ้าของเก่าก็แถมมาให้แหละก็จริงๆก็คืออย่างที่บอกอ่ะก็ไม่ได้หวังอะไรเยอะก็อยากทำให้มันดีที่สุดแต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยมันขับได้เท่าไหร่คือแค่คาดหวังไว้เฉยขอท็อป 10 2 คันนี้อยู่ไหนก็ได้แค่นั้นเองWas it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said. คือมันวิ่งลื่นกว่าเดิมเยอะอะถ้าสังเกตอะอันนี้คือไม่ได้แบบกดกระชากมันนะไปดีกว่าเดิมเยอะก็ประมาณ100นึงก็ถอนเพราะเรายังไม่ได้แบบเราต้องวอร์มเครื่องก็เรียกรันอินเครื่องก่อนอะไรเงี้ยคือช่างก็ไม่อยากให้เราขับเร็วจะแตะ100 ถึง 100ก็ถอนถึง100ก็ถอนอะไรเงี้ยอย่าไปกดมันอย่าไปกระชากมันมาก ไม่ให้แช่ด้วยใช่คือถ้าสั่งยังไม่ชอบเพลงต้องแบบไม่มันต้องปิดจริงๆตอนแข่งก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเคเบิลไทยแม่งรัดเลยรัดอันนี้กับอันนี้คืออย่างน้อยมึงค้างไว้อ่ะคือไม่งั้นมาเสียสมาธิเป็นไงครับบรรยากาศวันก่อนนู้นพามาลองตัว V8170แช่วันนี้ขับอยู่100เดียวคนละอย่างกันเลยฮะแล้วนุ่มๆเงียบๆแล้วแบบดึงเอาไปเรื่อยๆโอ้โหอันนี้ดูแบบก็ถึงบอกไงว่าแบบสมมติทำเครื่องรถโฟล์กแรงๆ200,000กับเราหาเครื่องบล็อกอื่นอาจจะเป็นยี่ห้ออื่นยี่ห้ออะไรก็ได้รถญี่ปุ่นอะไรเงี้ย200,000แม่งคนละเรื่องกันเลยสมรรถนะดีกว่าเยอะใช่ครับจริงครับต้องอย่าบอกนี้ด้วยว่าไอ้ที่แต่งกันอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะที่หมดกันอ่ะต้องคนธรรมดาอาจจะมองแล้วเฮ้ยเป็นรถคลาสสิกอะไรเงี้ยอุ้ยราคาถูกไม่นะคำนิดหน่อยขับแพงแล้วไม่ทนแพงเงี้ยถ้าอยากขับดีเอาเฉพาะเครื่องอย่างเดียวแบบอัพไซด์นะแบบไป1,800 2,000อย่างเงี้ยผมว่านะจากที่แบบศึกษามาแล้วก็ได้ฟังมาก็ต้องมี100,000 กว่า 200,000 ต่ำนะนั่นคือต่ำนะเพราะว่าเคยมีเพื่อนกันเองก็แตะไปถึง3ก็มีอะไรอย่างเงี้ยไม่รวมเกียร์ไม่รวมส่วนควบเป็นอื่นพวกเบรกพวกช่วงล่างพวกอะไรอย่างงี้ไม่รวมใช่ก็ทำรถเต่าให้แรงนะครับใช่ครับแล้วก็พยายามอยู่90 100นึงนะครับไม่อยากไปเกินนี้แล้วก็แชร์ไปได้ด้วยต้องพูดไว้ก่อนนะครับว่ามันไปได้มากกว่านี้นะอันนี้แค่รันอินกันอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่ามันไปได้มากแค่ไหนนะเพราะว่าจะรู้จริงๆก็วันแข่งเลยเฮ้ยเราขู่นักแข่งคนอื่นอยู่ขู่นักแข่งคนอื่นI try my best to move on to let go Time is a healer, just you wait and see. The problem is for me, I need an eternity. So tell me and be honest, tell me did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me should I know that you'd be leaving me so painfully quiet and slow?
pretty much it. And yes, I didn't film the outro as well, so you join me in the present. So yeah, that was basically it. And I want to talk to you guys about something else as well. Like I said, I'm filming this on a GoPro 10, so hopefully you guys notice the quality different, and hopefully you guys like the 2 camera setup that's going on here. The trip is coming soon, so this is probably, in fact, today is Tuesday, and we are going to Buriram on Friday. So this is gonna be the last video, before the trip. So the next time I'm gonna see you guys is obviously gonna be the trip itself. I'm really excited and nervous at the same time. In fact, I'm on my way home right now to pick up a couple of things like luggage, and also I'm gonna go buy the walkie-talkie radio. That's pretty important on road trips, so you can talk to your friends in other car, and in this case Jade. There's actually a lot that goes into this trip behind the scene that you guys might realize. The point of me making this a series, I want to document everything that's going on, because this is actually my first time going on a road trip this big. Usually I just drive 3 hours max, 3.5 hour max. I actually went to Riyadh before. That was a long time ago, but that was in my Chevrolet, so it's just a normal car, it's not in a Beetle. So this is gonna be my first long trip in the car, and first ever proper track day. I know I went to Gangajan, but I didn't film any of it because I was so nervous. I did actually bring a couple of cameras with me. In fact, I borrowed Paula's, my friend Paula Lyons. I borrowed a couple of his GoPro, suction cup and everything, but when I arrived at the track, I was just shitting myself, to be honest with you. I was like, oh my god, I'm so nervous. So I ended up didn't film anything, which I now regret. But anyways, I digress. The track was quite a mess anyways. It was really tight and really twisty track. The way I can describe it is almost like a go-kart track. It twists inside itself and stuff like that, just really tight. And when they let us go out for a full circuit run, it was such a mess because there was so many cars from different class. Sure, they're all classic, but some there were 2002s, there were E36, there were modified cars and things like that. So there I was, a complete rookie on the track. There was no track walk, there was no parade lap, there was no driver meeting as well. So they just sort of like, okay, group 1, group 2, get ready for your laps or whatever. And I'm like, well, I don't know the layout, I don't know anything. I mean, they just let everybody go. There were like full-blown race car on the track the same time as there was like a 1958 Beetle on the track. There were people who just were there for the photos. There were people who were there to actually get good lap times, which the event wasn't really about that, but whatever. So yeah, I don't really consider that my first proper track day. It was more like get the taste of it, of what it's like to drive on a track. But this time we're gonna be driving on Chang International Circuit, a world-renowned, a really famous racetrack. If you guys are into MotoGP or something like that, you guys probably heard of it. So yeah, I'm really excited. The track's gonna be wider. There's gonna be, I think there's gonna be track walk and stuff like that as well. So that should be cool. So I'm gonna try to document as much of that as I possibly can. So yeah, so excited for this trip. I hope you guys are too. And I think that's pretty much it. I'm on my way to my house now to go pick up a couple of things and then go buy radio, as I said. So yeah, thank you guys so much for watching, and I'll see you guys next time on the trip, which I'm not sure gonna be when, because I'm not gonna be editing the video on the fly. So probably next week. But yeah, anyways, I just rambling on too much now. Be safe out there, and I'll see you guys next time. Peace. I try my best to move